มาเริ่มพี่แจม3 2 1เริ่มครับเข้าเลยครับพี่ครับกลับมาพบกับแซมเมอร์แคชเชอร์นะครับวันนี้เจอเข้าสู่หน้าจอเลือกตัวนะครับทางฝั่งไดรี่นะฮะกับเลดี้แอนนะครับคุยแล้วกูอยู่ทีมคนละทีมกับนี่หมดเลยอ่ะว้ายกดผิดกดแบนตัวอินมู เสียงเจมไม้ออกสตรีมอ่ะ อีตั้มไปห้องอื่น เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของเด็กๆนะครับผม ตรงนี้อยู่ในช่วงของแบนฮีโร่นะครับน้องๆบางคนที่เพิ่งเล่นใหม่ๆก็อย่าเผลอไปกดเลือกที่ตัวที่ตัวเองเล่นนะครับอาจจะไม่ได้เล่นเอานะเหมือนพี่ช่วงแรกเหมือนพี่ ๆที่กดมังกี้แบนตัวเองเรียบร้อยเลยนะช่วงแรก เกมนี้พี่จะเล่นฮีโร่ที่ประหลาดแต่ว่ามีความโหดร้ายในตัวเอง เวลาน้องๆเล่นเกมประเภทต่อสู้ประเภทนี้นะฮะนั่นก็คือน้องหมีต้องเอาสไนมากินมีตัวใบ้ด้วย เอายังไงดีพวกเรา ไม่ได้กดซับสไครต์พี่ต้องคุยกับนัดดีมั้ยพี่จะคุยกับใครเล่า อะไร ทำตะไคร้ดิพี่เดี๋ยวผมจะแชร์ให้คนในกิลด์ดู คือแซมเมอร์แคชเชอร์ต้องอยู่กับนัดอะไรนะสโลไลท์เหรอ สโลว์ไลท์เรียกวะโอเคได้ขายยาวผมอย่างนั้นก็โอเคพี่วันนี้ผมจะเล่นรูบิกนะครับผมเคยเล่นสลากอ่ะสลากอ๋อหูเล่นโหดอ่ะตั้มอ่ะจะดีพี่แซมเมอร์แคชเชอร์เหรอแซมเมอร์แคชเชอร์ตอนนี้เลือกไปแล้วทีมละ4 ตัวนะครับ พี่แซมต้องไปดูแซมเมอร์แคชเชอร์แคสก่อนแล้วพี่แซมก็เอาสไตล์เขา เอาอะไรนะเจม พี่แซมเดี๋ยวผมเอาลิงก์ลงไปที่ตอมิกนะพี่ แซมเมอร์แคชเชอร์ตอนนี้เลือกไปแล้วทีมละ4เราก็นั่งคุยกันธรรมดาแหละไม่ต้องไลฟ์สตรีมหรอกใช่ทำอย่างกับเราไลฟ์มีคนมาชมนี่แต่ก็มีนะพี่แต่ ไม่ ผม เดี๋ยว ไป นะ ดูแล้ว เวลา ผม บวก พา กัน นะเว นัด ลา จะ ผม ไม่รู้ กลับ เรื่อ ไป ง ดู ว่า อะ เดี๋ยวพี่จะหาจังหวะพูดจังหวะที่ไม่มีคนพูดแล้วกัน เวลาผมกลับไปนั่งดูตอนแบบว่างๆแล้วเปิดสตรีมเองดูเนี่ยมันตลกอ่ะมันเหมือนดูเองอ่ะ แต่มันเหมือนเล่นเองมันตลกอ่ะ ตอนนี้สลาตันมาในชุดของรูบิกนะฮะซึ่งตัวนี้เขาเล่นเป็นครั้งที่3นะครับเท่าที่ผมจำได้ภาระทั้งหมดก็จะไปตกอยู่กับ PA นะครับหรือว่า Phantom Assassin นะฮะแต่เด็กเกรียนจะชอบเรียก PA นะให้ดูเท่มาเลย คิวป้าไปคิวกันไหม ส่วนอีกทีมนะครับประกอบด้วยสลาสไนเปอร์นี่ชื่ออะไรวะเนี่ยตัวที่3มันเนี่ยเวนแล้วก็อะไรวะเนี่ย สกายวะยังไม่รู้เลยเป็นแคชเชอร์ไงเนี่ย คือเมื่อกี้ไม่ต้องเป็นห่วงอีกทีมหนึ่งนะฮะข้างล่างเงียบมากเมื่อกี้ผมอยู่ห้องข้างล่างผมพากแทบไม่ออกนะไม่มีสัญญาณตอบรับนะให้พี่แซมผมส่งลิงก์ไปแล้วเดี๋ยวมีคนดูแล้วนี่ไม่ต้องกลัว ขอไปบนนะครับผม สวัสดีน้องๆทางบ้านนะครับ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวตอนท้ายรายการเราจะมีแจกรางวัลนะฮะตาม รางวัลอะไรคะอ๋อมาโคเหรอ น้องๆคนไหนใช่ครับน้องๆคนไหนที่รอดูบอลอยู่นะฮะว่างก็มาดูการสตรีมของพวกเราชาวตอมิก มอมีเอสทีต้องมีสองอีกเราลูกกา ช่วงต้นเกมมันก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ5 นาทีแรกเนี่ยพี่ก็จะปล่อยให้น้องดูกันเอาเองนะเดี๋ยวพี่จะมาพากย์ตอนสำคัญแล้วกันที่ไปอาบน้ำ
ผมไปแปะลิงก์แซมเมอร์แคชเชอร์เฉยๆมาละ มาดีเมาข้างบนนี่เนี่ย แฮกฮะ เมื่อวานน่ะ ถ้าตัวซับแฮกอ่ะมันตามแฮกทันนะ ตายหมู่อ่ะ ตัวอะไรนะได้ยินเสียงแซมนะ ตัวซับอ่ะ ตัวซับถ้ามันตามแฮกทันอ่ะตอนที่เล่นอะเคมิดอ่ะ คือไอ้มังกรมันตามมาช้า ถ้ามันมาแช่เย็นให้แฮกได้ฟันดีๆนะ เกมเละไปละพี่นั่งดูอยู่ ใคร มาแล้วครับผม เมื่อวานไงที่ไอ้อะเคมิดเกิดแล้วเจมเล่นตัวเจเนโร่อะ ทำไม แล้วไอ้มังกรมันมาช้าไงไอ้ตัวซับอ่ะมังกรแล้วไอ้บุ๊กก็ไปวางระเบิดนะซ้ายนี่เต็มเลยขวานี่เต็มตรงกลางไม่วางอะถามแฮกดิเพราะเมื่อวานพี่เป็นผู้พากย์ไงพี่เห็นหมดอะแล้วเจมก็เจาะตรงกลางขึ้นป้อมไปตีป้อมสองอ่ะ ใครอยู่มิดวะ พี่แซมต้องปิด ผมอยู่ล่างนะ อะไรนะพี่แซมพูดใหม่ตั้งแต่ต้น ว่าไอ้มังกรน่ะมันช้าเมื่อวานอ่ะ มังกรคือตัวไหนวะ มังกรนี่มันพ่นน้ำแข็งอ่ะไอ้ไม่รู้เล่น อ๋อ คือจังหวะมันไม่คือแฮกวินวอล์กเข้าไปฟันข้างในแล้วพวกตัวนั้นยังตามกันมาไม่ค่อยทันแล้วก็ไอ้ฮัตก้ามันสกิลไม่ค่อยลงตรงกลาง ตัวนี้มาแก้ผมเลยอะตัวมุกเนี่ยพันดิน ตอนนี้จะฝากรายการไว้กับซาตันสโลไลฟ์แป๊บนึง ไปอาบน้ำเหรอ น้ำหนึ่งเดี๋ยวจะได้มา นะ เล่น พี่อย่าเลยเปิดดูนะมันมีสดแล้วนะลิงก์สดไปดูได้ตอนเนี้ย แต่พี่ขอดูลิงก์ตัวเองสิ เองถ้าโดยแซมเมอร์แคสเตอร์เนี่ย อุ้ยไม่มีนกพี่น้ำไม่ซื้อนกอ่ะ อ้าวไม่รู้ อันนี้เป็นปัญหาที่ทุกทีมเจอนะฮะ เกี่ยงกันซื้อนกเนี่ยน้องๆไม่ต้องตกใจนะฮะ ไม่นะพี่นาต้องซื้ออยู่แล้วมัน พี่ไม่รู้โทษทีพี่ไม่เมื่อกี้พี่เป็นสับจองไงโทษครับ ถ้าน้องๆไม่อยากโดนเพื่อนด่า เริ่มเกมมาน้องซื้อนกกันก่อนเลยครับ พี่กลับไปซื้อเลยครับผมพี่ก็มาพี่ซื้อหวานอันเดียวเองโทษที With pleasure. ถึง3 นาทีแล้วพี่ซื้อเป็นนกเลย อันนี้เหมือนเป็นวัฒนธรรมของเราชาวบัตเอนะฮะ ตัวซับซื้อนกซื้อหวานนะแต่ตลาดแจกกับข้าวเอาทุกอย่าง ตอนนี้ตีกำลังไล่ยิงเจมนะฮะ แต่ปรากฏว่าทางคุณเจนวิ่งมาคิวใส่หน้าไปนะไม่ได้สกิลปลาธรรมดา เดินมาฮุกไม่เดิน กลับแป๊บนึงเจ๊บิ่นเดี๋ยวผมไปซื้อนกให้เขาก่อน หาแล้ว นี่ได้ เฮ้ยวาร์ปสวยว่าเจมวาร์ปโคตรสวยเลย เดี๋ยว3วันย้ายแล้วได้แม่งอยู่คนเดียวได้ไหม ได้มั้งไปแกงแล้วก็กลับมา User in your channel timed out. User entered your channel. Excellent idea. With pleasure. มองเสียง โอเคมีนกแล้วนะครับผมก็กลับเข้าสู่สลาตัน XTV นะครับผมอันนี้ผู้พากย์หลักไปอาบน้ำเดี๋ยวก็ขอทำการพากย์ไปเรื่อยๆนะครับผมเล่นไปด้วยครับวันนี้ เดี๋ยวนะ สัมผัสตายจ้ะพักไปพักมา ข้ามไปข้ามมา พักไปพักมาตายจ้ะ อีเตอร์เล่นตัวอะไรวะ อ๋ออีสกายอีเตอร์มาเล่นตัวนี้ เดี๋ยวจะจัดสกายให้หนักเลย นี่แล้วนะกด
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรถเก่งร้องปุ๊บปั๊บแล้ว ไม่มีมานาพี่ไม่ได้ สไนเปอร์หาย มานามันจะมาอีกเดียว พี่นัทมียกปะ มียก มาแล้วมึง เอาใคร มีแค่ ย สอง กตะเวนเนี่ยลุงยก บึก โอ้เป๊ะเลยว่ะเฮียโอ้เป็นไปได้ไงวะ ยี่กูงงเลย พี่นัทเองด้วยว่าใครเล่น โอเคกูงงเลยอ่ะถอนเมื่อกี้งงมาก อาภาคดิภาคเลย ถอนเมื่อกี้เรียกได้ว่ามิราเคิลถอนเลยครับ ดึงลงแล้วแถมแม่งยิงโดนอีก I understand. แปลว่าอะไรครับซิมิลาเคิลช็อตเดี๋ยวจะอธิบายให้น้องๆด้วย นี่อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ ยังฮะแก้ผ้าแล้วก็กั้นใจไม่ไหวต้องมาพากต่อ แก้ผ้ามาพากต่อแล้วครับผม โดนตัวนี้ ตัวนี้ฮะน้องๆจับตาไว้นะครับแอร์คอนเอ็กซิเชียน โอ้ย ควานท วันนี้ท่านแอร์คอนเขาจับบูชเชอร์อีกแล้วครับผม เจมส์ขึ้นมาแกมบนง่ายกว่าไหม หายไหนวะ อะไรอยู่กลาง ไหนวะเตรียม นั่นแหละขึ้นมาแกมบนง่ายกว่าไหม หายไหนเจ๊ มาน้ นั่นไง ผมยกได้เจ๊ดึงไว้ดึงไว้ ำให้เดี๋ยวก่อนบนรอกูนะให้กูกดนี่ก่อนนะมึงมีมานาปะ ตะเวนมีมานาสตันทีหนึ่งระวังนะ กดนะแฮก คนเลยมันมาแล้วมันมาแล้ว รออยู่เจวิ่งตะเวนไม่มีสตันแล้วชุดผมเลยจ้า มันยังไม่เบลหกนะ ำก็ถ้าน้องๆอยากเล่นตัวเขาเรียกตัวอะไรนะตัวฮุกเนี่ย บูชเชอร์ปัด บูชเชอร์ เจ๊ ถ้า ได้ น้องอยากเล่นบูชเชอร์เก่งนะก็ติดตามดูคนนี้เลยนะฮะ บูช แอ เชอ ร์ ร์ คอ ก็ น เป็ เอ็ น กซิ แบบ เชีย ด น อทหนึ่งดอทสองเรียกว่าปัด ฉายาดึงเป็นโดนกัดจนตายนะฮะเมื่อคืนน้ำบี้หัวร้อนไปทีนึง This will be fun. ช็อตที่ผมไม่ได้สตรีมผมแก้แค้นแล้วนะ แก้แขนแก้แขนมันยังไม่ตาม This gives me an idea. มานา I understand. มีสกิลอะไรบ้าง มันเอาเนี่ย มันน่าจะวอด พี่ ตะเวนหาย ผ่านเวลานิดเดียวได้ยก ก็ทางด้านเลนล่างนะฮะลืมบอกนะฮะเป็นสกายวัดเมดคู่กับสเวนนะครับปะทะกับรูบิกซึ่งวันนี้มากับคู่หูของเขานะฮะบูชเชอร์ มี นะค ย รับ กนะเก่งเจ๋งดึงก่อนไหมนะ ให้พี่เอเล่นกลางไปพี่เจมส์บน Pleasure. ต้องฆ่ามันในป้อมพี่ โอเค ไม่ใช่ป้อมตีก็ได้ Interesting. เราไม่มีดาเมจไม่ใช่ป้อมที่ตรงนี้เรามันดันมาก็ได้ เก่งเข้ารูเลย ถ้าน้องๆจะเล่นสายนี้น้องต้องทำใจนะฮะน้องจะไม่ได้อยู่ใกล้คีฟเลยเพราะน้องจะรอดึงอย่างเดียวฮะเขาเรียกสายดึงดาวนะฮะตอนดึงเพื่อนเขาเอาไม่ดึงเพื่อนนะฮะจังหวะนี้ปล่อยให้พลาตันเผชิญวิบากกรรม โทษจะหันไปดึงแม่งโดนใบ้ ไม่พี่นัทให้สกิลใส่สักตัว มันโดนใบ้มันโดนใบ้เก่งติดใบ้สกายเป็นสกายมา แล้วเหลือครึ่งหลอด ได้ ผมไม่ ไป ทราบ แม่งจะดึงโดนใบ้จ้า โดน ตรงกลางนะฮะสีสไนเปอร์ เจอกับพระแม่มารี นี่พี่เจมส์พี่เจมส์ เอาดิ ฉายาสิงมีดสั้นปิดวิญญาณปาแต่มีดนะครับช่วงแรกประมาณไวเปอร์ผมก็โดนไปนะฮะ โอ้ย ช่วงแรกจะได้เปรียบนะฮะเพราะตอนนี้ใช้มานานน้อยนะครับ มีดปาทีใช้มานา20นะฮะปาเรื่อยๆเราก็รำคาญเหมือนกัน ตั้งตัวไหมเก่ง อุ้ย ยัง ไม่ทันเจมส์พี่เจมส์ ผมว่ามี ข้างบนนะฮะ แน่นอน เปิดแป๊บเดียวนะฮะ เดี๋ยวเจ๊มาเจ๊มา กระโดดกระโดด ปลาร้ากินไปหนึ่งนะฮะ เฮ้ยเวนเอาตัว อะไรอ่ะเอ้าดูฟอร์มเหรอ เ
มันตั้งชื่ออะไรของมันวะเนี่ย แกง เอาสลัดต่อ สามครับโดน ด็อกติสลูเซียสเซลลัม โอ้โห โหหนักไปก่อน นักแหลม นั่นเป็นทีเด็ดน้องวิลินเขาเลยว่ะ ทีเด็ด เฮ้ยนัดพี่ลืมไปเวลาภาคเนี่ยมันเป็นหน้าจอนัดนี่หว่า ดิ้งมา เอาไหน เอาไล่พี่ภาพไปเรื่อยๆเดี๋ยวขยับจอ ล่าง ดู ล่าง เอาดิ ขยับจอโดน เอา เป๊ะ สวยเจ๊เยี่ยมมาก ต่อ It is truly full of wonders. สโลว์หน่อยมีไหมดีเร็วยังวะ คุก เดี๋ยวเขาเดิน ทนายเดี๋ยวปั๊บทนาย มานานหมดแล้ว เอาสไนด์ ทันยิงมานานไหม นัดมาแล้ว แฮกยิงมานานหน่อยทีนึง ปล่อยพี่นัด โดนสโลว์ ใครได้บ้างนะ เดี๋ยวตีให้ With pleasure. พี่นัดระวังอย่าให้มันโดน เวรไม่ได้โดน ตายพี่นัดอะ ไว้ก่อนแฮก เอา ไม่คุ้นกับท่านี้เลยว่ะ นี่มานาน แม่งไอ้นี่เอามา ดึงมาเลย ทำอะไรก็ได้ หลังก็ได้หลังก็ได้โอ้โหพวกทำไมไม่ฮูกอะ ไม่มันเพิ่งได้มานานเมื่อกี้เองตายละ I ought not be discouraged. รอละสวย A bit more power, a lot more curious. เดี๋ยวกูจะตายด้วย เอาตีเนี่ยเอาที่ ไม่เอาแล้วมันฆ่าด้วย Is it please? ฆ่าหน่อย อยู่ใกล้ไปปะ Yes. เจมันอยู่กับเรา เนี่ย กูก็ได้ไม่ยิงมานาน หยอกสลามันได้ฟาร์มฟรีเรามาแต่ล่างอะ ไปดินเบลกู แต่เขาป้อมอ่ะ Interesting. แล้วคิวเราไม่ชนะมันด้วยนะ With pleasure. Indeed. เอาอยู่เข้าป่าดีกว่า Absolutely. ปากวาดหน่อยค่ะ Attack. วางมัน ดูดีกว่าโน่นเลยจ้า เอาเลย I almost feel bad. I agree. มืดมาก เบนน่ะช่วยกันหน่อย With pleasure. คนละเวก็ได้คนละทางเลยซ้ายขวาจะเป็นอารุณ Such ไม่ต้องเดี๋ยวทำเองจบ energies. โอเค เดี๋ยวไปกดบนนะเพื่อนขอ What's over there? มา Indeed. What's over there? ทนายสมุทรฟอง I see. มี ยิ ที่ ง ส่ ยิ ง ง สอง มาแอโร่มา Curious. จบ ทำไมไม่โดนวะกดที่ตัวมันเลยด้วย Absolutely. อันบนเลยก็ได้ มันเหมือนลอยอยู่กับฟ้า Yes. With this, ก็มือเก็บ ล่างโดนเยอะว่ะ interesting. เอาเลยมานะ Excellent idea. คนทำต้องไปแล้ว ให้มีวาร์ปอ่ะ What's over there? Your bottom tower is under attack. The enemy's top tower has fallen. เอากลางครับกลางมา Still a Vegas, yet now. Much พี่ ดูแล้วนะ จะพิง
น่าโดน กลางเราช่วยกลาง เชี่ยแต่กูออกเป็นแนวได้นะมึงนัดถอยพี่นัดตายแล้ว ไม่ดูอ่ะดูฝนอ่ะ โดนฝนไม่เห็น หลับเจ๊บิง ไม่มี เมื่อกี้กัดไม่ทันอ่ะมันแยกล่างก่อนดึงมาแล้ว คาราคีตาย Dire structures are fortified. รู้สึกเป็นไง Radiant structures are fortified. โอ้ยวาร์ปลงมาไม่ได้เลยเหรอ Pleasure. ไม่ได้ตรง เร็ว อ้าวเอาละอะไรกัน มากดนี่ไหมมาดู Such fascinating. เดี๋ยวอีกเดี๋ยวจะวาร์ปเดี๋ยวจะอังติขึ้นกลางเลย ทำไมมันเซฟมากเลยอะ อะไรนะสลาฟเซฟนะ ทำไมคารามันเซฟมากเลย เอาขึ้นกลางแล้วหลบหลบเอาหลบ Yes. มันเอาตัวแทงมาแลกบีไงแต่นี่มันไม่ยอมมาแลก Very good. โอ้ยเห็นได้นี่เอาสลับมานี่เกมกันมา Indeed. ยังไงมันวะรอพี่ That should help. Very good. The sorcerer stings. พวกยาไปเลย เอาอยู่ล่าง Curious. ขับล่างเลย มีวาร์ปเดี๋ยวขึ้นวาร์ปมา เอาอีเนี่ยอีกลางเนี่ย เอาสลับ สีเหลืองทนายเนี่ย รักอยู่ป่าทนาย Yes. มีหวานก่อน Your bottom tower is under attack. เพื่อนชิปเดินพอดี What's over there? มันโดน Tower is under attack. กลางโดน Such ปั้น fascinating ปั้น mysteries. เทียมมุดพอดีกดพอมาเนี่ย ใช่ เก่ง ค ไง รับ เนี่ยสามได้ กู ส ไม่ ลับ มานาน ได้ แล้ว เกิ วะ ด แข่ง เอา กัน Absolutely. ที่เหลือหัวเกียร์ซ่ากู With pleasure. อ้าว ไม่รู้นะจะให้สลับหรือให้สไนเกิดเอาขนาด เกิดคู่แน่เลยดูแล้ว มาเดี๋ยวจะ ชื่ เข้า อ วา เอา ร์ป แค่นั้นแหละจะให้สลับหรือสไน พี่นัทจะยกตัวร้านนะ เออ I agree. รู้ว่ะมันเห็นว่าปักหวานหน้าป้อมปะวะ Absolutely. Your bottom มัน tower ไม่ is เห็นเราบิน under ล้อมกันหนึ่ง attack. ไม่เห็นเราวินวอล์ก ไม่เห็นหรอกน่าจะหวานหน้าป้อม ยังไง I see. ปรับวาด ว่าโอ้แม่ เอาสลับอย่า พี่นัทรีบปล่อยเดี๋ยวจะตายแล้วสเวนต่อเฮ้ยอีนก จะยกได้นะมึงไม่มีบิงอีกอ่ะ Indeed. สวยได้แล้ว สวยการไล่ล่า Double kill. สลับไม่ตาย Absolutely. ร้านได้กี่ตัวปะ ร้านได้คือตัวที่ตัวนั้นเจ๋งนี่ลืมเลยหนักเลย Yes. ออกแบบมาก่อนเรื่อง ใช้เป็นที่นิดนึง
มันหมอกสเต็ปมันเสียงตายขึ้นไปละเห็นปะระวังนะ The enemy's middle tower has มาแทน fallen. ไม่ได้ I understand. Absolutely. เติมเข้าเล่นตัวอะไร เขาช ตา อ ม บ ไป เขาชอบหวานหน้าอ่อนนะ สลาพี่เจมส์ แป๊บนึงเดี๋ยววาร์ปไป ไป มันว่ามันเห็นน่ะ ไม่เห็น แล้ว เลยว่ะ แย่ Interesting. เนี่ยมันว่าตรงนี้มันก็ตรงนี้แหละ Interesting. ระวังมันเป็นวอล์กเลยนะ Pleasure. Reading. เพื่อ สลาไปบนอีกแล้ว กลางเยอะมาก4ตัว เข้าเลย เขาโยกอะไรอ่ะ กูว่าเอาป้อมแหละโยกไปโยกมา แฮกจะเล่นแครี่ไปเอาแต่สลาใช่ไหม Such fascinating images. นี่มันมาตรงนี้แล้ว With pleasure. มา อยู่ในหวานแล้วเนี่ยฟัง I see. นี่ เฮ้ยเจ๊ป่ะเจ๊ป่ะ Let thy healing begin. กูแล้วเร็ว สกายเอาสกาย ลิงเนี่ยเอาก่อนมั่ง อุ้ย โอ้ย ทีเดียว ล้างตัวเองโดนอยู่ละ โทษเตรียมเดินไปพอดีอย่างเงี้ย สลาเวลเก็บ I The am prize is mine. มีงานถอยก่อนดีกว่าวะของคนไม่ไหวล้างอย่างนี้แหละถ้ามีตัวดำเหลือง พี่นัดออกอะไรหรอ pleasure. ดีด ทำไมไม่ออกไซโคนอ่อนนะดีมันตีสลาไม่ได้ Fascinating เอาไว้หนี images. ก่อนช่วยเพื่อนได้ด้วย ออกสกอยทำอะไรอะยกเหรอ Indeed. ยกสลัก มันมาแล้วนะ มันก็ดีดเพื่อนไป มันต้อ ได้ งไซ บ้าง โค แหละ น Indeed. เล็บล่างนะจ๊ะ ง่ายกว่าด้วย ว่า What's over there? Yes. เยอะแน่ เขาไม่กัดเขาไม่กัด เอ้า หลุดง่ายจังวะ มันใช้ เอา ท่า มาช่วย ตัวฟอง เฮ้ยดูแล้วช่วยดาบให้เพื่อน มันใช้ท่ามุด มุดให้เพื่อน Because it pleases me. ดูมี ว่า ติด อยู่ไงว่าพี่จะรอยก ให้มันห่างๆไม่คิดว่าเพื่อนจะมาซ้อน Absolutely. แต่ถ้าตึงก็ไม่ทันเลยก็หนีได้ Excellent idea. Interesting. What's over there? เฮ้ยมาต่อ Yes. ขึ้นเร็วเลย Heading on. ใจเย็นนะ Does it please ต้อง us? บิงเนี่ย Interesting. เฮ้ยโดนแล้ว อุ้ยพี่นัทกำลังฮุบไปแล้ว พี่อ่ะ พี่เดินติดผมเลยอ่ะเอาไปก่อนพี่ Yes. แกหวานแล้ว Tower is under attack. เก่งดูนะไม่พี่จะวิ่งของเก่งดูมันได้หรอ
แก้ตัวจริงเหรอนะ What's over there? Let thy healing begin. I understand. มาลุนฟันฟาร์มมาลุนโดนแล้ว Shadows take us. ปิงถอย โอ้ย Double kill. ยืนในตีมันพอดีแรงมาก เรียนบวกมันเรียน Pathetic well. ไม่หลุดว่ะไม่กดหลุดเลยอ่ะ ต้องวินวอล์กอะ Such fascinating images. สกอร์มาดีละ Interesting. โดนกดคิวอ่ะก่อนดูสบาย The sorcerer stings. แล้วมีร้อย Absolutely. นะแต่ไอ้นี่ให้ ที่ใส่ผักอย่างเดียว เอ้า มีตะเวนฟาร์มเนี่ยอะไรนี่ดอก ว่าไม่เห็นสเวนเลย สามเดือน มีเนี่ย หายไปแน่เลย I ฟาร์มมี understand. ล้อปะ มี ต้องมีล้อ I see. ลองสีเข้าไหมล่ะสี Interesting. สายเวท Absolutely. เกมมันต้องเฉือนด้วยกึ๋นย้อนไปเลยนะ มาพี่เจมาสมก Such fascinating images. ไอ้ที่ดอกสลาไปข้างล่างอีกแล้ว เอาอีตะเวนเถอะง่ายๆดอก จะมีสักแล้วจับใครแม่ง Interesting. ตะเวนฟาร์มเนี่ย Yes. Indeed. นี่ What's over there? มีบิงด้วย Your bottom tower is under โดนเล่น attack. ดอก เย็นนี้แล้ว I agree. ใครวะน่ะ Pleasure. สปอน โอเคกลับมาแล้วนะครับฉันมาแคปเชอร์เป็นไงกันบ้างครับ นั่นล่างเนี่ยลัก What's over there? น้องๆไปแล้วฮะ มีวัน Yes. Excellent idea. ไอตัวจริงจะตายแล้วน่ะ Dominating. โอ้โหโดนนั่นหลังว่ะถ้าเดินมารวมมันนะ มันเล่นอิสระจังเลยเว้ย What's over there? โอ้โห ที่อยากสตันให้โดนหน้าทีดอก Interesting. ไปเล่นตัวสลากทีมนู้นอ่ะ I see. นัด อ้อมาแล้ว ไม่ อ้อ รู้ มา จั แล้ ก ว ไม่รู้จักเหรอ Mind the drop. โอ้เสียดายช็อตนี้ Killing spree. ถ้าพี่นัทไม่โยงเมื่อกี้ฆ่าได้เนี่ย ยกมันยิงได้นะ Such Nó thay đồ fascinating lặp nhỉ? images. ฮะ โดนหลับ Your bottom มันแค่คือหลั tower ก is ของ under ไม่รู้ attack. ได้ I agree. Your bottom แต่ tower เป็น is อะไร under attack. มันจะได้ละถ้าออกลิงเก้นน่ะล้า มันการสกิลล็อกมันเราล็อกหลายตัวแล้วสกิล Your bottom tower is under attack. I'm not ready. Radiant structures are fortified. จริงๆทนายง่ายสุดก็ Bottom น่าจะเอา tower is under ไม่จะเอา attack. ยกตอนไหนดีวะ Your ว้า bottom แล้วสนาม tower has fallen. ล้างไปแล้วนะ As it pleases me. กลุ่มเจ้ามาเล่นซัพพอร์ต Absolutely.
ยกไปยก With pleasure. Excellent idea. Very good. Interesting. ไม่พวกอะไรขนาดนี้ I agree. เดินร่วมกันแล้วผมมาก็ต้องหนีด้วยกัน With pleasure. เอาสลากมาล่อตลอดเลย Then Curious. the prize is mine. Your top tower is under attack. Yes. ดูแลวะ Indeed. หรือหลบ โอ้โหไม่โดนไปมาพี่คือมันรอดอยู่แล้ว เป็นคอมโบแบบหายตัวสลักเลยที่มาดู Monster kill! Triple kill! Fascinating images. Very good. โอ้ยนี่แค่ พร้อมมาพร้อมยิงในท่าแรก Your middle tower is under attack. เฮียลิงเทน ถ้ากด ยี่เกียรติที่หาลิงเทน Your middle tower has fallen. Your middle barracks. Your middle barracks have fallen. หยอกตัวเองตัวเองยังไม่มีของ Your middle barracks have fallen. Shadows, take us. So, that was death. Interesting. Excellent idea. ไม่มีกล้าจะสู้ได้ That should take the edge off. Absolutely. นี่หวยออกนี่หว่า This should make my life easier. พรุ่งนี้หวยออก What's over there? เอาวัดตรงนี้รวย With pleasure. Interesting. ถ้าสลักเข้ามาจะหลับหรือจะให้ยก I ก่อน understand. ทำอะไรก็ได้ปลดลิงเทน กดไปเลย ให้ลิงเทนไม่หาย ถ้าลิงเคนอ่ะพี่ทิมไม่ท่าไอเนี่ยมันน่าจะลิงเคนหลุดง่ายแล้วนะ Excellent ลดดาเมจ idea. เชนเนี่ย นี่โดนด้วย ไม่ต้องเข้าไป มันวอล์กแล้ว Interesting. ยัง I understand. เอาอย่าง Let's go. Maybe. บาดรวดเลยจ้า Interesting. Not ตะปูเนี่ย crossed asunder. นี่สิ I see. สลากจะออกไง Foil that shot. With pleasure. With pleasure. User left your channel. It's not time yet. เราโรชา Fascinating images. Prepare to be tested. วิ่งมาโรชาก็ดี แล้วเนี่ยมีคนเดียวเลยกำลังอยู่ตรงชายเลย
What are you hiding, Rashad? มันเห็นนะ หายหมดเลยมีความเสียว เอ้าจะมีคนยิงแรง พอหน้าเราเจอเลย เฮ้ยโดนหลังโดน รีบเอามันเนี่ย โอ้โห โอ้ย ห่วงแล้วก็ เออเวท อ้าวที เหี้ยเวทเต็มตีนเลย Unstoppable! Double kill! ไอ้นกเข้าหลัง เจอนกว่ะ นกกระตัว นี่หลอกลูกซ้ำรุนแรงคนที่พูดแบบนี้จ้ะ Your top tower has fallen. Magus returns. Your middle tower is under attack. Absolutely. Your top tower has fallen. What's over there? Your top barracks are ก๊อป under ปะเนี่ย attack. ถึงนะ Your top barracks have fallen. Your top barracks have fallen. เฮ้ยมันโดนว่ะ Absolutely. โดนบล็อกมาแน่เลยนะ Yes. Indeed. Yes. Bring it on. Interesting. With pleasure. Excellent idea. Indeed. Yes. What's over there? What's over there? เฮ้ยมันตีอันนี้ละใช่มันฉาดด้วย If it pleases me. แล้วก็อีก That'll freeze you in your tracks. Killing them. Double kill. จ้า Your bottom tower is under attack. Your bottom tower has fallen. Your bottom barracks are under attack. Your bottom barracks have fallen. Your bottom barracks have fallen. Your bottom tower has decreased. Absolutely. Wicked sick. Monster kill. Double kill. Holy shit. Double Your kill. tower is under attack. Your middle tower has fallen. Your ancient is under attack. Your ancient is under attack. Victory. คือน้อง
อ๋อ เดี๋ยว User left your channel. โอ้ว่ะ User joined your channel. เป็นยังไง ปัว ปัวปัวปะ เป็นเรื่อยๆปะ